เคเรามาเล่าเรื่องผีเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณหลายปีแล้วนะครับสมัยผมตอนนั้นผมอายุประมาณสักเท่าไหร่ดีอะประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นอะประมาณอยู่อ่ามปลายอะนะครับมปลายนะครับจริงๆแล้วเรื่องราวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องบ้านของสมัยตอนบ้านคุณตากับบ้านคุณยายคุณตาคุณยายนะครับมีทั้งหมด2หลังหลังแรกเป็นบ้านไม้หลังที่2เป็นบ้านปูนที่เป็นหลังใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังแรกก่อนดีกว่านะครับในเรื่องแรกนี้นะครับเรามาคุยเรื่องหลังแรกก่อนหลังแรกนี่เป็นตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ในสมัยตอนที่ผมยังอายุประมาณสักไม่ถึง10 ขวบไม่ถึง10 ปีดีหรอกประมาณปี10 ปีต้นๆประมาณมต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยเรียนอยู่ประมาณสักมต้นม1ม2นี่แหละแล้วก็เรียนอยู่โรงเรียนแถวบ้านแหละนะครับเมื่อก่อนเราก็อยู่บ้านนอกเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ในเมืองหรืออะไรยังไงแต่ตอนประถมเนี่ยเราก็อยู่ในเมืองอยู่นะครับแต่ตอนมต้นเนี่ยสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเราอยู่โรงเรียนตอนนั้นเราอยู่มต้นอยู่นะครับเราอยู่มต้นแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่บ้านนอกอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในเมืองอะไรมากมายนะครับบ้านหลังเนี้ยบ้านของคุณยายเนี่ยเป็นบ้านไม้2 ชั้นหมายความว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นบ้านใต้ถุนสูงมากกว่าไม่ใช่2 ชั้นหรอกนะครับไม่ใช่2 ชั้นหรอกจะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูงสมัยก่อนเขาจะสร้างบ้านเป็นบ้านไม้แล้วก็มีใต้ถุนสามารถเก็บของเก็บอะไรได้ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เขายุคสมัยนี้ก็เปลี่ยนไปเนาะมันก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองข้างล่างข้างบนแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะข้างล่างก็จะนอนไม่ได้ก็จะเป็นเหมือนกับเอาเปยวนมามัดไว้หรือว่าเอาอะไรนะครับของที่เราเก็บไว้พวกเอารถไปจอดบ้างเอาของพวกของเก็บอะไรก็ไปเก็บตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนก็เก็บคุณตาคุณยายก็จะขายผลไม้แหละนะครับขายผลไม้ทุกวันนะครับขายแอปเปิ้ลขายสาลี่ขายแคนตาลูปส้มโอส้มเขียวหวานทุกอย่างเลยผลไม้ทุกอย่างตามฤดูกาลคุณยายขายอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งตลาดใหญ่มากนะครับตลาดทุ่งเกวียนจังหวัดลำปางแล้วก็ต้องเดินทางไปบ้านกลับบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยจะอยู่ที่ห่างจากตลาดทุ่งเกวียนประมาณสัก50 กิโลได้ประมาณนี้นะครับ50 กิโลถึง70 โลเลยแหละไกลมากนะครับก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ห่างไกลและยาวไกลในการเดินทางมากคุณตาก็เลยด้วยความที่แบบว่าตลาดก็ไกลจากบ้านนะครับก็เลยจะต้องซื้อผลไม้ไปตุนไว้เนาะไว้ที่บ้านเยอะมากใต้ถุนบ้านเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยจะมีแอปเปิลจีนเนาะแอปเปิลจีนนี่ก็เป็นกล่องใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแอปเปิลแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นโฟมหุ้มเป็นถุงหุ้มแอปเปิลอะไรเงี้ยก็จะเอาไปไว้ตรงนั้นเลยก็คือว่าเป็นสต็อกไว้ที่บ้านเลยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบ้านคนสมัยก่อนเนาะถ้าพูดถึงในประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะไม่ร้อนเหมือนสมัยนี้ไม่มีโลกร้อนแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยอากาศดีเย็นสบายแอปเปิลเนี่ยที่ส่งมาจากเมืองจีนก็สามารถที่จะไปเก็บไว้ใต้ถุนบ้านนั้นได้เลยเพราะว่าบ้านไม้จะเย็นอยู่แล้วถ้าเป็นใต้ถุนนะครับแต่ด้านบนเนี่ยเป็นหลังคาสังกะสีหลังคากระเบื้องมันก็จะร้อนมากพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเขาก็เลยไม่เอาไว้ข้างบนนะข้างบนก็ให้คนอยู่อาศัยปกตินะครับคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ขายผลไม้เนาะด้วยคุณตาคุณยายขายผลไม้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าเอากล่องที่เอาผลไม้ออกไปหมดแล้วเนี่ยนะครับก็จะเอาผลไม้ไปขายใช่ไหมครับแล้วก็เอากล่องเปล่าเนี่ยมาทิ้งไว้ใต้ถุนบ้านเอามากองไว้แล้วเราก็เป็นเด็กเนาะเราก็จะแบบว่าชอบไปเล่นซ่อนหาบ้างเส้นเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยที่แถวกล่องบ้างหรืออะไรเนี่ยคุณตาคุณยายก็จะใช้แบบว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าว่างๆก็ไปแกะกล่องนะครับแกะกล่องพับไว้จะได้ไปขายเป็นกิโลเนาะก็จะเอากล่องเหล่านี้มาขายช่างกิโลขายได้นะครับเอากล่องมาขายทีนึงก็จะได้แบบหลักพันอะไรเงี้ยนะครับได้หลายพันเพราะว่าเยอะมากหลายตันมากก็เมื่อก่อนขายผลไม้ขายดีมากนะครับขายแอปเปิลขายสาลี่ขายอะไรเงี้ยที่อยู่ในกล่องกระดาษใหญ่ๆนะครับคราวนี้ผมก็เลยอยู่ช่วยตาช่วยยายเนี่ยตอนเย็นมาเลิกเรียนมาก็มาแกะกล่องกระดาษแกะอะไรทั้งหลายพับไว้นะครับคราวนี้เหตุการณ์ไม่ได้เกิดที่ผมหรอกครับเหตุการณ์เกิดที่คุณยายคนหนึ่งคุณยายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าลูกพี่ลูกน้องกับตาเขาก็ไม่ได้ไปขายของกับตานะฮะก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละแล้วเขาก็มีหน้าที่ก็คือว่ามารับจ้าง
เนาะรับจ้างทำความสะอาดบ้านบ้างรับจ้างแกะกล่องกระดาษบ้างพับนั่นพับนี่อะไรคือทำอะไรทุกอย่างที่ในบ้านอ่ะนะครับในบ้านของตาทำเขาก็ทำทุกอย่างเลยปรากฏว่าวันมีวันหนึ่งนะครับมีวันหนึ่งวันนั้นไม่รู้ว่าเป็นวันไหนแหละนะครับเป็นกลางวันด้วยนะคือคุณยายเนี่ยก็คุณยายคุณป้าคนนี้คุณยายคนนี้นะครับเขามีชื่อว่ายายกายนะครับยายกายเนาะนะครับยายกายร่างกายนี่แหละนะครับยายกายเป็นผู้หญิงก็มาอยู่คนเดียวมาพับกล่องกระดาษอยู่ข้างล่างใต้ถุนบ้านนะครับคราวนี้กำลังพับกล่องกระดาษอยู่นะครับก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเปิดประตูนะครับเปิดประตูบนบ้านเพราะว่าบ้านไม้ก็จะเป็นประตูไม้หมดเลยใช่ไหมครับก็จะได้ยินเสียงเปิดประตูอะไรเงี้ยก็หันขึ้นไปดูก็ไม่มีประตูเปิดมันเสียงประตูจากตรงไหนสงสัยคงจะเป็นเหมือนกับลมพัดเข้าในบ้านมั้งเพราะบ้านไม้สมัยก่อนก็คือเขาจะสร้างมีช่องลมเข้าง่ายสะดวกอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็โอเคช่างมันเถอะก็คือเสียงคนเปิดประตูก็ไม่เป็นไรนะครับสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนเดินนะครับเดินเหมือนกับเดินเหยียบไม้เนาะเพราะว่าบ้านไม้มันจะดังใช่ไหมแอดอะไรเงี้ยก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินบนไม้ดังแอดทั้งที่เป็นบ้านไม้ปกติเวลาก็เดินก็จะคือไม้2 แผ่นใช่ไหมครับเป็นไม้แบบเป็นพื้นไม้อย่างเงี้ยเวลามันเหยียบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเสียดสีกันมันก็จะดังแอดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมันก็จะดังคราวนี้ปรากฏว่าคุณยายเนี่ยยายกายเขาก็ได้ยินคนเดินฝีเท้าเดินบนบ้านคราวนี้เขาก็ใครอยู่บนบ้านวะเนาะใครอยู่บนบ้านวะสงสัยคือด้วยความที่แบบว่าคิดในทางบวกก็คิดว่าสงสัยคงจะแบบว่าไม่ได้สนใจคือไม่รู้ตอนแรกไม่รู้อาจจะแบบว่ามีคนอยู่บนบ้านมั้งเนาะอาจจะมีน้าอยู่หรือมีลูกของตาอีกคนนึงที่เป็นน้องของแม่ผมอีกทีนะฮะมีน้าอีกคนนึงอาจจะแบบนะคนนี้อาจจะอยู่อะไรเงี้ยอาจจะมีหลานอยู่บนบ้านเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อาจจะหลานเรียนมหาวิทยาลัยไงอยู่บ้านบ้างและซึ่งหลานคนนี้เป็นคนที่เก็บตัวไม่ค่อยพูดจาปราศัยไม่ใช่ไปสูงสิงอะไรกับใครก็จะไม่ค่อยคุยอะไรกับใครอยู่แล้วก็จะไม่รู้ว่าอยู่หรือไม่อยู่อะไรเงี้ยครับเขาก็เลยว่าสงสัยคงจะอยู่บนบ้านก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็ผ่านไปเพราะบ้านหลังใหญ่เนาะบ้านไม้หลังใหญ่มากนะครับสมัยก่อนบ้านตาผมก็บ้านไม้หลังใหญ่คราวนี้ก็ได้ยินเสียงฝีเท้ายังเดินอยู่นะครับเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยครับสักพักก็เปิดตู้เย็นเนาะเปิดตู้เย็นเสียงปิดตู้เย็นคือเหมือนใช้ชีวิตปกติเลยเปิดตู้เย็นปิดตู้เย็นเปิดตู้กับข้าวได้ยินเสียงล้างจานเสียงน้ำไหลเสียงอะไรทุกอย่างเลยคราวนี้คุณยายกายก็ยังไม่ได้เอะใจก็เลยทำตัวไปเฉยๆเพราะว่าดูเหมือนกับมีคนอยู่บนบ้านก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแต่คราวนี้แกก็ด้วยความที่แบบว่าก็ต้องยกไปยกมาคราวนี้แกก็เดินแกก็มองไปเห็นประตูบ้านเนี่ยมันล็อกนะครับประตูคือล็อกใช้กุญแจแม่กุญแจเนี่ยล็อกแบบสมัยก่อนจะเป็นกุญแจแบบแทบๆเนาะแทบๆแบบว่ายังไงไม่ใช่เป็นไขแบบว่ากุญแจติดไว้อย่างงี้ไม่ใช่นะครับก็คือเป็นกุญแจที่แบบว่าต้องล็อกไปเลยใช่ไหมครับก็เห็นกุญแจล็อกอยู่แล้วทำไมคนอยู่ในบ้านถึงต้องล็อกกุญแจข้างนอกไม่ใช่ละมั้งเขาก็สงสัยเขาก็เลยเปิดประตูเข้าไปขอโทษนะครับไม่ใช่เปิดประตูเข้าไปเขาก็เลยขึ้นไปบนบันไดเพราะว่าก่อนที่จะไปบันไดประตูเนี่ยก็จะต้องขึ้นบันไดไปก่อนใช่ไหมครับประมาณ10 กว่าขั้นขึ้นบันไดปุ๊บก็บ้านไม้แล้วมันก็จะมีช่องลมเนี่ยแหละครับแกก็เอาหน้าไปส่องช่องลมดูปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรเลยครับมันก็เงียบทุกอย่างมันก็แบบว่าเป็นบ้านปกติแกก็มันเป็นเสียงเหมือนคนอยู่บนบ้านเอาละเริ่มหวั่นใจแล้วว่าอยู่คนเดียวนะครับเริ่มหวั่นใจแล้วแกก็ด้วยความที่แบบว่าก็ไม่ได้สนใจช่างมันเถอะคือแบบกบเกลื่อนความกลัวของตัวเองก็เลยว่าลงมาปุ๊บแกก็ย้ายที่เนาะจากที่ตัวเองอยู่ตรงบริเวณหน้าบันไดหน้าประตูพอดีที่ทำอยู่ก็ย้ายเข้ามาอยู่อีกที่หนึ่งแต่อยู่ใกล้ๆกันแกก็ย้ายอีกที่หนึ่งแล้วก็ยกกล่องไปคราวนี้แกก็ได้ยินเสียงอีกครับได้ยินเสียงคนเดินบนบ้านเสียงไม้ที่มันแบบว่ามีคนฝีเท้าเหยียบไปได้แอดมันก็ได้ยินเรื่อยๆปรากฏว่าเดินไปสักพักหนึ่งได้ยินสักพักหนึ่งแกก็เหลียวไปดูนะครับนึกภาพตามนะครับว่าบ้านไม้ผมเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะคือบ้านไม้ที่เป็นระดับมันจะมีระดับเนาะบ้านไม้สมัยก่อนเขาจะทำเป็นขั้นสมมติเดินขึ้นบันไดปุ๊บ19ใช่ไหมครับเป็นบันไดไม้นะเดินขึ้นไปปุ๊บ10 ขั้นปุ๊บเนี่ยก็จะมีประตูบ้านเนาะเปิดประตูบ้านเข้าไปป
ประตูบ้านก็คือเป็นประตูบานเดียวเปิดเข้าไปปุ๊บด้านซ้ายมือก็จะมีแบบเขาเรียกว่ายกสูงขึ้นมาประมาณสัก19เท้านี่แหละนะครับประมาณสักถ้าวัดประมาณสัก1 ฟุตเนาะ1 ฟุตนะครับ1 ฟุตหรือ1 ไม้บรรทัดนั่นแหละนะครับสูงมาประมาณ12 นิ้วก็จะเป็นด้านบนนะก็จะเป็นแบบว่าโซนที่รับแขกก็จะเป็นห้องนอนห้องอะไรว่ากันไปส่วนด้านล่างที่เป็นช่องเดียวกันกับประตูบ้านเนี่ยก็จะสามารถเดินได้ไปเลยไม่ต้องก้าวแล้วก็ก้าวเข้าไปก็เดินเข้าไปเลยก็ข้างในก็เดินไปเดินหลังบ้านไปห้องครัวไปอะไรได้ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เก็บเอาไว้เก็บของบริเวณที่รับแขกได้หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นโถงกว้างๆธรรมดานะครับแกก็มันก็จะมีในช่วงระดับของขั้นใช่ไหมฮะระหว่างต่างระดับตรงเนี้ยมันก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยนะฮะช่องเล็กๆที่เป็นแบบว่าสามารถมองผ่านได้แกก็เห็นเท้าคนนะครับเท้าคนเนี่ยมันก้าวลงมาเนาะเท้าคนเนี่ยมันก้าวลงมาเห็นแบบเท้าคนเลยสีดำๆแบบเป็นคนผิวเข้มๆหน่อยก็เห็นเท้าคนเดินคราวนี้แกก็เลยแกไม่คิดว่าเป็นผีอยู่นะเขายังคิดว่าเป็นคนแน่แต่ว่าคิดในใจว่าน่าอาจจะเป็นขโมยก็ได้เนาะอาจจะเป็นขโมยที่แอบมาเข้าทางหลังบ้านหรือปีนหรือว่างัดอะไรต่างๆบางอย่างก็ได้ปรากฏว่าแกก็เลยทำแบบคล้ายๆทำเสียงให้ดังๆนะเฟี้ยงกล่องดังๆแล้วก็พูดคนเดียวว่าแบบเหมือนบ่นไปบ่นมาอย่างเงี้ยบ่นให้คนอื่นฟังบ่นไปเรื่อยๆนะครับบ่นเรื่อยๆบ่นอย่างเงี้ยแต่แกก็ยังเห็นคนเดินไปเดินมาอยู่นะก็คือแบบว่าไม่ได้แบบว่ารีบวิ่งหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นก็ยังแบบว่าเหมือนเดินไปหยิบนั่นเดินไปทำนี่เดินไปทุกอย่างเลยแกก็บอกว่าอุ้ยถ้าเป็นโจรเนี่ยถ้ารู้ว่ามีคนอยู่มันน่าจะกลัวถูกไหมครับคนเรามันไม่น่าจะแบบว่าทำตัวปกติได้ขนาดนี้แกก็สงสัยมากสักพักหนึ่งแม่ผมก็เข้ามาครับแม่ผมเข้ามาก็มาแบบว่ายายมาทำงานใช่ไหมเป็นไงบ้างเรียบร้อยดีไหมหรืออะไรเงี้ยก็เช็คงานกันแล้วก็เรียบร้อยดีแกก็เลยถามว่าเนี่ยน้องตอนเนี้ยยายป้าถามหน่อยนะครับพูดป้าถามนะว่าเนี่ยมีคนอยู่บนบ้านหรือเปล่ามีคนอยู่บนบ้านหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่บนบ้านเลยอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่มีใครนะเพราะว่าแต่ละคนก็ไปทำงานหมดเนาะคุณตาคุณยายเนี่ยคุณตาคุณยายก็ไปทำขายของใช่ไหมครับนะผู้ชายอีกคนนึงก็อยู่บ้านแฟนเขานะครับแม่ผมก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วก็อีกคนนึงนะคนสุดท้องที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็เรียนอยู่หอพักนู่นไม่ได้กลับมาบ้านเลยถ้ากลับมาบ้านจะต้องมีรถมอเตอร์ไซค์จอดที่นี่อยู่แล้วไม่มีคนอยู่บ้านเด็ดขาดแน่นอนเพราะว่า5 คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เลยคราวนี้ยายก็ตกใจนะขนลุกขึ้นมาบอกว่าโอ้แต่ยายเห็นนะมีคนอยู่บนบ้านนะครับมีคนอยู่บนบ้านเนี่ยเห็นขาอยู่ด้วยเขาดำๆเป็นขาคนดำๆเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นขาดำๆแต่ไม่รู้ว่าใส่เสื้อผ้าเลยยังไงก็เห็นแต่ขาอย่างเดียวแล้วก็เดินไปเดินมาทำเปิดตู้เย็นเปิดพูดผมยังขนลุกเลยนะครับเปิดตู้เย็นเปิดคือทุกอย่างทำชีวิตเหมือนคนอยู่ในบ้านปกติเลยแกก็ว่าอย่างนี้แม่ผมก็ยิ่งเป็นคนที่กลัวใช่ไหมแม่เป็นคนกลัวผีด้วยแม่ก็เลยรู้สึกว่าก็ไปคุยนะคะก็ไปก็ว่ายังไม่มีอะไรหรอกก็คือกบเกินไปคุณยายก็กลัวเขาทำงานไม่เสร็จเขาก็ทำงานต่อนะคะทำงานต่อคราวนี้ก็ทำงานต่อแกก็เลยเริ่มหวั่นแล้วเริ่มค่ำๆแกก็เลยแบบว่าเก็บของเนาะเก็บของแต่คราวนี้ก่อนที่แกจะกลับนะครับก่อนที่แกจะกลับแกก็เลยด้วยความสงสัยของคนเนาะตอนนั้นแกก็ยังอายุไม่เยอะนะครับก็ยังประมาณสัก40 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอายุก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ40 กว่า50ประมาณนี้แหละก็เลยเดินขึ้นไปบนบ้านเดินเข้าไปแบบว่าเอาตาไปส่องนะครับเอาตาไปส่องดูเนาะเอาตาไปส่องดูปรากฏว่าสิ่งที่แกเห็นก็คือว่าไม่ได้เห็นคนนะแต่เห็นการทำเขาเรียกว่าแกบอกว่าเห็นคนคล้ายๆว่าเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนนั้นมันไม่ได้มีตัวตนของคนแต่มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงดีเปิดตู้เย็นก็แบบว่ามันเปิดเองนึกภาพออกไหมครับเปิดตู้เย็นเองปิดเองแต่ไม่เห็นตัวคนเนาะเปิดตู้กับข้าวก็เปิดเองปิดเองไม่ได้เห็นตัวคนใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยได้ยินเสียงได้ยินอะไรรู้เหมือนคนอยู่ปกติหมดแต่ไม่เห็นตัวคนแกก็ตกใจมากตกใจแกก็เลยรีบลงมาเลยแล้วแกก็รีบเก็บข้าวของแกแล้วก็กลับไปเลยครับ
กลับไปเลยตั้งแต่วันนั้นมาปุ๊บเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีใครอยู่บ้านเขาจะไม่อยู่เขาจะไม่มาเลยนะครับก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนเจ้าที่หรือเปล่าที่เขาอยู่บ้านแล้วก็เหมือนกับคอยเฝ้าดูแลบ้านแล้วก็ทำใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันของเขาไปอะไรยังไงนะครับด้วยประวัติแล้วบ้านหลังนี้ไม่มีใครเสียชีวิตเพราะว่าบ้านเนี่ยสร้างมาตอนที่ตากับยายเป็นคนสร้างแล้วก็ไม่มีคนเสียชีวิตมาก่อนเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีคนเสียชีวิตอยู่บนบ้านหลังนี้แต่น่าจะเป็นเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนผีปู่ผีย่าที่เรานับถืออยู่หรือเปล่าที่เขาใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ทำให้คนที่มาที่ไม่ใช่คนในบ้านอ่ะรู้ว่ามีคนอยู่บนบ้านจะได้ไม่มีใครมาขโมยของมีอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาก็มีความเชื่อแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะแบบว่าไม่ได้น่ากลัวมากนะไม่ได้น่ากลัวมากแต่คราวนี้เนี่ยจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแรกที่ผมนำมาฝากกันนะครับคือเรื่องของอาจจะเป็นบอกว่าเป็นผีบ้านผีเรือนก็ว่าได้เนาะอาจจะเป็นผีบ้านผีเรือนเนาะที่มาสื่อสารหรือมาทำอะไรให้คนที่มารับจ้างในบ้านเนี่ยรู้ว่าฉันมีตัวตนอยู่เธอห้ามมาหลอกมาหลอนเธอห้ามมาแบบขโมยของหรืออะไรเงี้ยในบ้านฉันนะก็แสดงตัวให้รู้ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกเนาะ